รื่องประดับให้ชมนะคะก็คือทำหัวแหวนวันนี้ใส่เยอะแยะมากมายซึ่งปกติจริงๆแล้วเราไม่ได้ใส่กันเยอะขนาดนี้เนาะแต่แบบว่าวันนี้ใส่ให้ดูใส่ให้ชมมันน่ารักไงนี่ใส่เยอะแยะเลยทำจากแม่พิมพ์นะคะ HLM12 HLM13 HLM14 และ HLM15 เซตนี้นะคะเป็นแม่พิมพ์โฮโลโมค่ะแม่พิมพ์โฮโลโมก็คือเวลาเราโดนแสงแดดนะคะหรือแสงไฟจัดๆเนี่ยค่ะเขาจะเกิดเอฟเฟกต์สีรุ้งๆวิบๆวับๆออกมาซึ่งสวยงามมากๆเลยโดยปกติแล้วนะคะทางร้านนะจะแนะนำนะถ้าลูกค้าใช้แม่พิมพ์โฮโลโมรหัสที่ขึ้นต้นด้วย HLM นะจะแนะนำให้ใช้กับ Epoxy Resin เพราะว่า Epoxy Resin เนี่ยจะดูดเนี่ยค่ะนี่จะดูดติดเอฟเฟกต์ด้านหน้าออกมาถอดออกมาเลยแบบว่าเป๊ะชัดเจนมากซึ่งปกติ UV Resin เนี่ยมันไม่ดึงเอฟเฟกต์ตรงนี้ออกมาแต่พิเศษชุดนี้ต้องบอกว่าชุดนี้ HLM 12-15 นะใช้กันกับ UV Resin ของทางร้านได้ด้วยก็คือ UV Resin Crystal Clear Fast นะคะของ Westgate Craft นะสามารถดึงเอฟเฟกต์โฮโลโมออกมาชัดเจนสวยงามมากนะคะเทสมาแล้วใช้ได้ชัวร์จริงนี่ถ้าลูกค้านะอยากจะลองใช้ UV Resin และอยากจะใช้โฮโลโมด้วยแนะนำชุดนี้เลย UV Resin 1 ขวดนะแล้วก็ HLM นะ12-15 นะเซตนี้ซื้อไปคู่กันรับรองไม่ผิดหวังนะแม่ค้าเทสแล้วลูกค้าจะสงสัยว่าแล้วของยี่ห้ออื่นได้ไหมแม่ค้าต้องแจ้งตามตรงว่าแม่ค้าไม่ได้เทสซึ่งไม่ได้เทสเนี่ยอาจจะไม่เห็นเอฟเฟกต์นะลูกค้าก็อาจจะต้องซื้อไปเทสเองแต่ถ้ามันไม่ติดเอฟเฟกต์เนี่ยทางร้านไม่คืนตังค์นะเพราะว่าแม่ค้าไม่ได้เทสไงเนี่ยอันที่แม่ค้าเทสเนี่ยรับรองว่าติดออกมาชัดเจนทำเครื่องประดับน่ารักได้เยอะเลยนะไปชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าแม่ค้าทำรวดเดียวมันจะง่ายขนาดไหนและออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะเริ่มต้นก็ใส่ UV Resin แบบใสลงไปนะคะในรูปทรงที่ต้องการเลยก็คือไม่ต้องเยอะค่ะเอาแค่ปิดชั้นด้านหน้านะคะเกลี่ยนะคะให้ทั่วๆปิดชั้นด้านหน้านะคะถ้ามีฟองอากาศก็ใช้ปืนยิงแก๊สนะคะลนผ่านค่ะหลังจากนั้นก็อบก่อนนะคะอันนี้เตาอบเล็กค่ะมันพื้นที่มันน้อยเนาะนะคะใช้อันใหญ่ดีกว่าครอบหมดเลยจากนั้นนะคะก็เอาถ้วยซิลิโคนใส่ UV Resin ลงไปนะคะก็นำไม้แฮ
ห้งนะคะชุบลงไปก่อนค่ะวิธีนี้นะคะช่วยลดการเกิดฟองด้วยค่ะแล้วก็วางเลยพอเรียงดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้มาหยด UV เรซินค่ะเคลือบให้ทั่วรูปทรงเลยนะคะไม่ต้องหนานะคะนั้นก็เกลี่ยนะคะให้ทั่วรูปทรงค่ะกดดอกไม้แห้งด้วยนะคะถ้ามีฟองอากาศด้านหน้าฟองอากาศมันจะได้ลอยขึ้นมาค่ะให้กดให้มันลงไปด้วยเรียบร้อยแล้วนะคะก็อบค่ะครบเวลาแล้วนะคะแม่ค้าอยากให้ลูกค้ากลับด้านนะคะกลับด้านแม่พิมพ์นะคะเพื่อที่จะให้แห้งทั่วถึงค่ะวันนี้จะใช้สีเรซินแล้วก็สีเจลทาเล็บนะคะสีเรซินสีขาวทึบค่ะอย่าใส่สีเยอะเกินไปนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ UV เรซินไม่แห้งค่ะสีเจลตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะโอ้สีหวานมากค่ะแล้วก็แม่ค้าจะใช้ผงสีมุกค่ะแม่ค้าว่ามันเข้ากันมากเลยกับดอกไม้แห้งแต่เปิดยากมากช้อนไปไหนนี่ผงสีมุกก็เหมือนกันนะคะอย่าใส่เยอะแล้วก็ผงสีมุกสีชมพูอุ้ยช้อนใหญ่ไปเอาปลายแล้วกันค่ะก็ใส่ UV เรซินลงไปค่ะคนผสมให้เข้ากันนะคะรู้สึกว่าสีชมพูเข้มไปนะคะทำสีขาวมุกมาอีกถ้วยหนึ่งก็จะแบ่งสีชมพูใส่ลงไปเพราะว่างานชิ้นนี้อยากได้สีอ่อนๆค่ะนี่ก็ใช้ปืนยิงแก๊สนะคะไล่ฟองอากาศค่ะก็อบค่ะ
ลองแตะๆดูนะคะ ต้องไม่เหนียวนะคะแห้งแล้วแห้งสนิทแกะง่ายมากค่ะชิ้นงานโฮโลนะคะต้องโดนแสงนะคะถึงจะเห็นเอฟเฟกต์โฮโลออกมานะตอนนี้เราได้ชิ้นงานหลายชิ้นเลยเดี๋ยวเลือกเอาไปทำแหวนกันค่ะนี่ก็เป็นผลงานที่แม่ค้าทำเอาไว้นะคะก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ก็ไม่เอาตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้อะไหล่แหวนแม่ค้าเหลือแค่2 วงก็คัดค่ะคัดเอาตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็ถ้ามันมีเศษตรงนี้นะคะก็ตกแต่งให้เรียบร้อยก่อนค่ะง่ายๆเลยจะใช้ตะไบนะคะขูดออกนิดเดียวค่ะเพราะมันมีเศษนิดเดียวช่วยถอยไปหน่อย UV resin ลงไปค่ะแม่ค้าขอใช้อันเล็กก่อนนะคะพอมันอยู่ตัวแล้วนะคะก็ค่อยใช้อันใหญ่ค่ะตอนนี้มันแข็งแล้วนะคะแข็งแล้วเรียบร้อยแต่อยากให้เพิ่มความแข็งแรงค่ะก็คือใส่ UV resin ลงไปเกลี่ยให้ทั่วพื้นที่เลยค่ะเวลาเอาไปใช้งานจริงนะคะก็จะได้ไม่หลุดนะคะหรือถ้าเราเอาไปขายนะคะมันจะได้ไม่หลุดแข็งแรงผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเอามาใส่ให้ชมเลยน่ารักทุกวงเลยนะเดี๋ยวแม่ค้าจะพาน้องๆนะคะออกไปโดนแสงนะจะได้เห็นเอฟเฟกต์สวยงามของโฮโลนะคะ